ก็เป็นวิศวกรนะครับวันนี้ก็วิศวกรโรงนาแบบคุณหมิงคุณต้อมนะครับเขาไปลุยกันนานครนายกเยอะมากเลยนะครับครับก็แนะนำตัวอีกครั้งนะครับผมทิติพงษ์ปราณครับผู้เปิดโอกาสนะครับก็คือคุณสมทบพรสิทธิรัตน์นะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับอัพไลน์ปัจจุบันที่ติดตัวคือคุณพัฒนาพรสิทธิรัตน์นะครับแล้วก็ผู้ที่คอยชี้นำแนวทางให้ตลอดคือเพชรบริหารของผู้สถาปนานะครับดร.ยงยุทธพืชกมุตครับก่อนอื่นโอเคนะครับก็เดี๋ยวมีไฟล์พรีเซนต์ด้วยนะครับก็วันนี้ดูเดี่ยวนะครับใครจะขึ้นมาช่วยด้วยก็ได้นะครับก็ใครทำตลาดได้บ้างนะครับก็วันนี้มีเวลาเยอะนิดนึงนะครับก็ถึงใครทำตลาดได้บ้างครับทำได้นะครับทำได้อยู่กรุงเทพไม่รู้จะไปทำตลาดที่ไหนไปแถวไหนดีครับคนที่เข้ามาอยู่กรุงเทพก็คือคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพื้นที่ทำการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นตลาดชุดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมทั่วประเทศนะครับเราสามารถแนะนำได้นะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะใครมีโอกาสก็ลองไปนะไม่กลัวเปลืองเทลไว้ก็ตากแดดได้นะครับไม่เป็นไรนะไปลงท้องไร่ท้องนานะครับก็มันไม่มีดีกว่าโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวดูสไลด์ไปก่อนนะครับก็ผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะมีอยู่4ชนิดแล้วก็ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือ3ชนิดตอนแรกนะแล้วก็มีซอยพัดเข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งอันนี้ใครลองแนะนำยังครับลองแล้วนะครับโอเคนะครับก็ทำไมถึงต้องอันไหนเอ่ยข้างล่างเดินได้ครับโอเคไหมครับโอเคครับโอเคครับก็วิกฤตโรคอาหรับนะครับเขาบอกว่าเนี่ยวิกฤตทางอาหารเนี่ยประเทศอาหรับเนี่ยตอนนี้เขามีอะไรที่เป็นรายได้เขาครับน้ำมันเหลือน้อยไหมครับแล้วน้ำมันแพงทุกทีครับแล้วพื้นที่ทางการเกษตรเขามีไหมครับไม่มีนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาเตือนกันแล้วนะครับว่าพืชอาหารเนี่ยถูกแย่งไปทำเป็นพืชพลังงานอย่างเช่นมันสำปะหลังพวกอ้อยพวกนี้นะครับก็จะไปใช้กับพลังงานซึ่งทำเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอลแอลกอฮอล์ซึ่งมาผสมกับเบนซินนะครับซึ่งเป็น E10 E20 E85 บราซิลเป็น E100 แล้วนะครับประเทศบราซิลนี่ไม่ง้อปิโตรเลียมจากตะวันออกกลางแล้วนะครับวัตถุในการผลิตนะครับในการผลิตก็จะต้องเอทานอลเนี่ยก็ต้องใช้พวกมันสำปะหลังนะครับมันเส้นมันสดนะครับแล้วก็อ้อยนะครับในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็กากน้ำตาลเนี่ยต่อวันค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นพืชเหล่านี้ก็จะถูกแยกไปเป็นพืชพลังงานนะครับอาหารแป้งก็เลยแพงขึ้นเพราะว่าทางตะวันออกกลางที่รับประทานอะไรครับโรตีเป็นแป้งนะครับเยอะนะแล้วก็นำเข้าจากบ้านเราที่สามารถที่จะปลูกมันได้นะครับฉะนั้นจำเป็นต้องเพิ่มวัตถุดิบเพราะว่าพื้นที่มีเท่าเดิมถูกไหมครับนะครับโรงงานที่เปิดดำเนินการไปแล้วนะครับที่ทำเอทานอลแอลกอฮอล์นะครับก็เปิดค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับประเทศไทยแล้วก็จะเปิดอีกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าความต้องการสูงแล้วตอนนี้มาดูนะครับในราคาผลผลิตเนี่ยปกติแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยผมต่อไร่เนี่ยให้คิดแค่50ถังพอนะครับให้คิดแค่นั้นนะครับก็ 7,000 บาทนะครับมัน 3,000 กิโลนะครับคูณ3 บาทก็ 9,000 บาทนะครับแล้วก็อ้อยนะครับ11 ตันเนี่ยก็ 13,000 บาทนะครับยางนะครับตอนนี้ก็ไร่หนึ่งก็ค่อนข้างเยอะรายได้ดีแต่ช่วงนี้ราคาตกนะครับอาจจะไม่ถึงเท่านี้นะครับเพราะยางราคาตกดังนั้นคนก็หันมาผลิตเพื่อเชิงพาณิชย์มากขึ้นต้องการผลผลิตมากขึ้นแต่พื้นที่ยังมีเท่าเดิมนะครับปาล์มนะครับเห็นว่าคนก็นิยมปลูกกันมากนะเดี๋ยวนี้ยางเนี่ยถ้าใครขับรถไปทางเชียงรายเนี่ยเชียงรายปลูกยางได้ครับภาคอีสานทั้งภาคนี่
ได้หมดนะครับเยอะแยะมากมายหมดเลยนะครับตอนนี้มาดูนะครับเรื่องของเมื่อดินขาดแคลนไม่พอนะครับความต้องการของตลาดเนี่ยมากขึ้นอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับที่ดินขยายได้ไหมครับไม่ได้ขีดจำกัดของโลกก็จะมีพื้นที่อยู่แค่พื้นที่ที่เพาะปลูกได้นะครับประเทศเมืองหนาวเพาะปลูกได้ไหมครับพืชพลังงานก็ไม่ได้นะครับนั้นเราโชคดีที่เกิดมาอยู่บนประเทศไทยนะสามารถเพาะปลูกพืชพลังงานได้นะครับการเพิ่มผลผลิตคือทางออกนะครับที่จะทำมันให้เป็น 30,000 กิโลหรือ30 ตันต่อไร่เนี่ยมีคนทำกันแล้วนะครับระบบน้ำหยดดูแลอย่างดีเนี่ยสามารถที่จะทำได้30 ตันต่อไร่นะครับอ้อยก็สามารถเพิ่มขึ้นแต่นี้มาดูนะครับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับพื้นที่เนี่ยในเส้นศูนย์สูตรเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เขตร้อนเป็นป่าฝนชื้นสามารถที่จะทำการผลิตทางการเกษตรในเรื่องของพืชพลังงานได้พืชอาหารได้มากที่สุดก็อยู่ในโซนนี้นะครับบราซิลเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากนะครับมาอีกส่วนหนึ่งก็เป็นในส่วนของแอฟริกานะครับแอฟริกาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นทะเลทรายก็เพาะปลูกลำบากนะครับพอมาเป็นอินเดียปุ๊บอินเดียก็เยอะมากนะครับพื้นที่แต่ว่าประชากร1,000 กว่าล้านคนนะครับไม่พอเลี้ยงแค่ประชากรภายในประเทศก็ไม่ไหวแล้วนะครับมาดูประเทศไทยแล้วก็โซนอินโดมาเลยนะครับก็สามารถที่จะปลูกพืชอันนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกนะครับแล้วก็พืชเศรษฐกิจเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับก็ส่วนใหญ่หลักๆที่บ้านเราปลูกนะก็มีข้าวอ้อยมันสำปะหลังนะครับยางข้าวโพดปาล์มผักผลไม้นะครับแล้วก็ไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ประดับนะครับส่วนใหญ่นะครับที่ปลูกกันนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับปกติแล้วเนี่ยพันธุ์พืชเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้สูงสุดตามที่เขาอยากเป็นถูกไหมครับแต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆที่ไม่ดีเต็มร้อยมันก็ทำให้พืชเนี่ยเติบโตได้ไม่ถึงขีดสุดอย่างเช่นขาดน้ำบ้างความอุดมสมบูรณ์ของดินต่ำนะครับลำต้นอ่อนแอดินด้อยคุณภาพนะครับให้ผลผลิตก่อนเวลาที่เหมาะสมวัชพืชมีโรคและแมลงรบกวนเลยทำให้พืชเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้สูงสุดนะครับเหมือนกับคนนะครับคนก็ต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอได้รับสารอาหารที่เต็มที่ถูกไหมครับพืชก็เหมือนกันนะครับก็ต้องมีอาหารหลักและอาหารเสริมเหมือนกันถ้าพืชได้รับสารอาหารเต็มที่ก็เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับทีนี้มาดูดินนะครับดินที่มีโครงสร้างที่สมบูรณ์นะครับนิดหนึ่งนะครับดินที่มีโครงสร้างที่สมบูรณ์เนี่ยควรมีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าต้องมีอากาศ 25% น้ำ 25% แร่ธาตุหรือว่าโครงสร้างดินหรือว่าเนื้อดินเนี่ย 45% แล้วก็อินทรีย์วัตถุอีก 5% นะครับก็ต้องส่วนประกอบของดินก็ต้องให้สมบูรณ์ตามนี้นะครับถึงที่เป็นดินที่สมบูรณ์นะครับสาเหตุที่ดินเสียก็เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าการเผานะครับเผาตอซางต่างๆการไถใช้รถเครื่องจักรกลหนักๆเข้าไปดินทำให้ดินแน่นขึ้นการใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่องนะครับการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างต่อเนื่องก็ทำให้สภาพดินนั้นเสียไปนะครับแล้วก็ pH ของดินที่เหมาะสมนะครับก็ควรอยู่ในค่าเป็นกลางนะครับที่จะเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของพืชต่างๆเนี่ยก็ต้องการดินหรือว่าค่า pH ของดินเนี่ยแตกต่างกันไปอยู่ในระหว่างที่ 5.5 ถึง 6.5 ค่อนข้างที่จะเป็นกรดอ่อนๆนะครับตอนนี้ปัจจัยนะครับจะเพิ่มผลผลิตได้อย่างไรปัจจัยหลักๆก็มีอยู่3เรื่องนะครับอันแรกก็คือพันธุ์นะครับถ้าพันธุ์ดีก็ได้ผลผลิตที่ดีถ้าพันธุ์ไม่ดีก็ได้ผลผลิตไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลายๆพันธุ์นะครับก็จะมีการวิเคราะห์มีการวิจัยพัฒนาผลิตพันธุ์ใหม่ๆของพืชนะครับเพิ่มขึ้นเพื่อให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอันที่2นะครับก็ปุ๋ยแล้วก็ธาตุอาหารแล้วก็อันที่3ก็คือในเรื่องของการจัดการนะครับเราสามารถที่จะจัดการได้แต่พันธุ์เนี่ยยังไงเราก็ต้องเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นดินแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับสถานที่เราปลูกก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลได้นะครับเขาบอกว่าพันธุ์เนี่ยอย่างเช่นนะครับพันธุ์ยางเนี่ยมันก็จะได้ผลผลิตสูงสุดของเขาจะได้ประมาณเท่านี้แล้วแต่พันธุ์แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับปุ๋ยและธาตุอาหารก็ปรับสภาพบำรุงดินนะการใส่ปุ๋ยทางดินทางใบการดูแลการให้ปุ๋ยเนี่ย
เป็นพิเศษหรือว่าดูแลอย่างเต็มที่ดูแลอย่างเหมาะสมเนี่ยก็สามารถให้ผลผลิตเนี่ยได้มากขึ้นนะครับการจัดการนะครับอย่างเช่นระยะปลูกที่เหมาะสมนะครับเตรียมพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับการวางระบบระบายน้ำนะครับการให้น้ำการเก็บเกี่ยวนะครับการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและโรคพืชอันนี้คือการจัดการถ้าเราสามารถจัดการได้ทั้ง3อย่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นสูงได้นะครับตอนนี้การปุ๋ยนะครับเขาบอกว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นต้นทุนที่สูงที่สุดนะครับอย่างเช่นทำนาเนี่ยปุ๋ยกี่กระสอบครับต่อไร่1 กระสอบก็ไม่พอบางทีต้องใส่เพิ่มจะได้มากขึ้นนะชาวนาเกษตรกรก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อที่ต้องการให้ผลผลิตมากขึ้นนั่นเองแล้วก็เป็นต้นทุนที่สูงที่สุดแล้วก็บอกว่าพืชเนี่ยมีการดูดอาหารเนี่ยอยู่2ทางนะครับอันแรกก็คือทางรากนะใช้เวลา15 วันจากรากนะครับละลายน้ำธาตุอาหารดูดซึมขึ้นมาผ่านลำต้นไปถึงไปสังเคราะห์แสงแล้วเลี้ยงไปตามเซลล์ต่างๆของต้นพืชเองใช้เวลา15 วันนะครับแต่ว่าทางใบใช้เวลา2 ชั่วโมงดีไหมครับอย่างนี้อันนี้มาดูต่อนะครับปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีก็ได้จากอินทรีย์อินทรีย์สารให้ธาตุอาหารที่มากนะครับจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชก็มีอยู่3 อย่างนะครับจำง่ายๆนะครับไม่ได้เรียนเกษตรมาทุกคนนะผมนะครับก็มี NPK นะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ3 อย่างเป็นธาตุอาหารหลักที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับมาดูนะครับข้อเสียข้อดีของการให้ปุ๋ยเคมีนะครับก็ไม่ต้องจำมากนะครับก็คือข้อดีของปุ๋ยเคมีก็ใส่ไปพวกก็ได้รับนะครับแต่ข้อเสียมันก็มีต้นทุนสูงนะครับใส่ไปนานๆแล้วก็จะมีทำให้พวกดินเนี่ยแน่นขึ้นเพราะว่ามีส่วนผสมที่ไม่ใช่เนื้อปุ๋ยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หาได้ง่ายนะครับข้อเสียก็มีธาตุอาหารที่พืชต้องการอยู่ไม่ครบถ้วนบางอย่างก็ไม่ครบถ้วนก็มีเฉพาะ NPK อย่างเดียวนะครับมีราคาแพงหากเทียบกับปริมาณเนื้อปุ๋ยที่ต้องซื้อมานะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ได้จากอะไรครับรู้จักไหมครับปุ๋ยอินทรีย์ก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดปุ๋ยข้อซากพืชซากสัตว์ต่างๆนะครับเราหาได้ง่ายไหมครับเดี๋ยวนี้ยากนะครับหายากครับง่ายนะครับปุ๋ยขี้ข้างคาวรู้จักไหมครับแพงไหมครับแพงมากนะกระสอบนิดเดียวหลายตังค์นะครับปุ๋ยข้างคาวปุ๋ยขี้ข้างคาวนะครับข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์ก็ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินด้วยนอกจากให้ธาตุอาหารแล้วโครงสร้างดินก็จะดีขึ้นนะครับก็คือดินเนี่ยจะดำแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุมากขึ้นนะครับข้อเสียก็คือปริมาณธาตุอาหารเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับใช้เวลานานนะครับกว่าจะเป็นประโยชน์ก็คือมันกว่าจะหมักกว่าจะย่อยสลายจุลินทรีย์กว่าจะย่อยพืชกว่าจะไปใช้ได้ก็ใช้เวลานานช้านะไม่ทันใจนะครับใส่ไปนี่จะเฉยรออีกเดือนหนึ่งถึงจะใช้ได้อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เหมาะสมนะครับก็แต่เป็นปุ๋ยที่ดีนะครับหายากนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็ปุ๋ยชีวภาพเกิดจากการหมักต่างๆสิ่งเรียกว่าจุลินทรีย์นะครับหมักเกิดธาตุอาหารอย่างเช่นไนโตรเจนหรือว่า NPK ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะให้พืชใช้ได้อันนี้เรียกว่าปุ๋ยชีวภาพนะครับปุ๋ยเคมีสูตร15-15รู้ไหมครับว่าเราซื้อมาเนี่ย50 กิโลเนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะคะใครที่ต้องการฟังแผนฉบับใหม่ของดร.ยงยุทธค่ะนะคะเชิญห้องนู้นได้เลยนะคะค่ะใครที่อยากทำการเกษตรอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะคนใหม่คนใหม่ที่ต้องการจะฟังแผนนะคะคนที่อยากฟังแผนเชิญนะครับเชิญนะครับก็อย่างเช่นเราซื้อปุ๋ยมานะครับต่อนะครับก็100 กิโลเนี่ยตามหลักเนี่ยที่เขาให้สูตรตัวนี้ไว้เนี่ยเขาเทียบจาก100 กิโลนะครับ100%มีเท่ากับ15นะครับ15 กิโล15 กิโลถ้าเราซื้อมามีเนื้อปุ๋ย1 กระสอบก็คือ45 กิโลกรัมจาก100 กิโลนะนอกนั้นที่เหลือเป็นดินขาวหรือว่าเคลหรือว่าส่วนที่ผสมเข้าไปให้มีปริมาณแล้วก็จับตัวกับ NPK แล้วก็ใช้ได้นะครับที่บ้านผมอุตรดิตถ์นะครับเป็นบ่อดินขาวนะครับส่งโรงงานปุ๋ยนะครับเป็นบ่อดินขาวที่เขาทำกันเขาทำดินขาวเป็นผงคล้ายๆปูนขาวนะครับแล้วก็ส่งนะครับก็เราพวกดินพวกนี้พอเวลาใส่ไปนานๆปุ๊บมันมีอนุภาคเล็กใช่ไหมครับมันก็เข้าไปอยู่ในเนื้อดินมันก็ทำให้ดิน
แน่นดินแข็งดินกระด้างที่เราเดินลงไปแล้วดินขาวๆฟ้าๆเนี่ยเราเคยเดินลงไปในท้องนาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นพวกนี้นะครับปุ๋ยเคมีนะครับก็จะมีโอกาสสูญเสียเนี่ยสูงนะครับก็คือใช้ไปเนี่ยเราซื้อมาเท่าไหร่ครับราคาปุ๋ยกระสอบละ 1,000 บาทเนื้อปุ๋ยที่เราใช้ได้จริงๆก็คือ90 บาท88 บาทเองนอกนั้นก็จะเป็นส่วนผสมอื่นๆที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับพืชเลยนะครับตอนนี้มาดูผลิตภัณฑ์นิวทริแพนนะครับ NPK สูตรเป็นสูตร NPK นะครับสูตร 4-18-18 นะครับก็คือมีไนโตรเจน 4 มีฟอสฟอรัสเนี่ย 18 แล้วก็มีโพแทสเซียมเนี่ยที่พืชต้องการเนี่ยอีก 18 นะครับก็เป็นปุ๋ยให้ทางใบนะครับไนโตรเจนมีประโยชน์อะไรนะครับช่วยเร่งการเจริญเติบโตทางใบนะครับฟอสฟอรัสมีเจริญเติบโตทางดอกออกผลแล้วก็สร้างเมล็ดนะครับโพแทสเซียมให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคและแมลงได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ AG อีกตัวหนึ่งก็เป็นเทคโนโลยีชีวภาพเหมือนกันนะครับที่ผลิตมาตามกระบวนการผลิตของชีวภาพนะเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับแล้วก็หลักๆนะครับของเราเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ให้ทางใบนะครับก็คือ NPK ก็ให้ทางใบนะครับส่วนธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองเนี่ยก็ให้ทางใบเหมือนกันซึ่งมีอยู่ใน Nutriplant AG รู้จักไหมครับ Nutriplant AG รู้จักนะครับพิษนะครับแล้วก็บทบาทของธาตุอาหารนะครับก็คือช่วยหลักๆก็คือในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์นะครับแล้วก็ผสมเกสรเจริญเติบโตของผลนะครับก็จะมีหลายๆอย่างนะครับธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองทั้งนั้นเลยซึ่งมีอยู่ใน NPK แล้วก็ AG ของเราทั้งหมดนะครับตอนนี้มาดูนะครับพืชกินอาหาร2 ทางที่บอกไว้นะครับถ้าทางรากเนี่ยอาหารหลักเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับใช้เวลา7 วันถึง15 วันนะกว่าจะส่งถึงใบแล้วก็สังเคราะห์แสงกว่าจะเอาไปใช้อีกนานมากนะครับแต่ถ้าเป็นฟอสฟอรัสใช้เวลากี่วันนะครับ20 ถึง 22 วันนะเราหว่านปุ๋ยไปแล้วเราอยากให้พืชใช้ได้เลยแต่ว่ากว่าจะใช้ได้ก็ครึ่งเดือนกว่านะครับถ้าเป็นโพแทสเซียมใช้เวลาครับ14 วันนะครับแต่ถ้าเป็นใช้ทางใบเนี่ยเราใช้เวลาแค่2 ถึง 4 ชั่วโมงเร็วมากต่างกันเร็วมากต่างกันเยอะมากนะเหมือนกับเราไปป้อนพืชที่โรงครัวเลยครับที่ใบนะพืชปรุงอาหารที่ไหนครับที่ใบแล้วสารอาหารผสมที่ไหนครับพืชก็ใช้ได้ทันทีง่ายมากครับแต่ถ้าใส่ทางดินเนี่ยกว่าจะถึงลำต้นกว่าจะไปก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับก็ธาตุอาหารรองก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกัมมันถันนะครับธาตุอาหารหลักก็เป็น NPK นะครับแล้วก็มีธาตุอาหารเสริมด้วยนะพวกเหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอนนะครับอันนี้ปุ๋ยของเรานะครับมาดูนะครับถ้าเป็นปุ๋ยชนิดที่เป็นเกลืออินทรีย์เนี่ยถ้าเป็นไนโตรเจนเนี่ยกว่าจะดูดซึมได้1-6 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นปุ๋ยสังเคราะห์ดีแกนสังเคราะห์นะครับก็1-6 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นสารเชิงซ้อนธรรมชาติซึ่งมีในนิวทริแพนของ NPK เนี่ยใช้เวลาน้อยกว่า12 นาทีดีไหมครับอย่างนี้น่าใช้ไหมครับไม่ใช้เราใช้เองนะให้พืชนะครับให้พืชได้ใช้นะครับตอนนี้มาดูฟอสฟอรัสนะครับ15 วันในรูปของเกลืออินทรีย์นะครับในรูปของดีแกนสังเคราะห์นี่ก็คือ7 ถึง 11 วันแต่ถ้าเป็น NPK ของเราเนี่ยเท่าไหร่ครับน้อยกว่า2 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นโพแทสเซียมน้อยกว่า1 ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเราแนะนำเกษตรกรได้เลยว่าเราฉีดไปเนี่ยไม่ต้องกลัวฝนตกนะครับหลังจากฝนตกเนี่ยก็ดูสักทีภายใน2 ชั่วโมงนี้ไม่ตกก็โอเคได้เลยฉีดได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับเราสามารถที่จะแนะนำได้นะครับแคลเซียมนะครับถ้าขาดจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวใครสนใจไฟล์ก็ไป copy ได้นะครับถ้าขาดเหล็กแล้วจะเป็นยังไงสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่าตอนนี้มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยและไม่ใช่ยานะครับแต่เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพช่วยอะไรบ้างนะครับช่วยเสริมประสิทธิภาพของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ
ช่วยสารป้องกันกำจัดแมลงนะครับสารป้องกันกำจัดวัชพืชสารป้องกันกำจัดโรคพืชแล้วก็เสริมประสิทธิภาพของปุ๋ยทางใบนะครับแล้วก็เสริมประสิทธิภาพของฮอร์โมนพืชที่เราให้ใช้ได้ก็คือผสมกับสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวค่อยดูการสาธิตนะครับมันหมายความว่าไปเป็นตัวไปช่วยเร่งปฏิกิริยาหรือเปล่าใช่ด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วยจับใบนะครับเดี๋ยวดูสาธิตกันนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ของพืชต่างๆเราก็สามารถใช้ได้ทุกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นยางพารานะครับมันสำปะหลังนะครับพืชผักนะครับแล้วก็ข้าวนะที่เป็นหลักๆเลยพื้นที่ปลูกค่อนข้างเยอะในบ้านเรานะครับแล้วก็อ้อยนะครับก็ใช้กันเยอะมากนะครับเพิ่มผลผลิตได้ถึง 20-30% นะครับในอ้อยนะครับตอนนี้มาดูนะครับเขาบอกว่าถ้าเราไปแนะนำให้เกษตรกรลงทุนเพิ่มเนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างของยางเนี่ยเราลงทุนไปเพิ่มต่อเดือนเนี่ย 2,000 กว่าบาทแต่ว่าได้เงินมา 70,000 กว่าบาทได้การกรีดได้น้ำยางมากขึ้นอย่างนาเหมือนกันนะครับอย่างข้าวเนี่ยเกษตรกรบอกอุ้ยมันแพงใช้กันแล้วแบบทำไมต้องมาเพิ่มต้นทุนอย่างนี้ด้วยแต่นานะครับลงทุนเพิ่มไปอีกไร่ละประมาณ100 กว่าบาท150 ถึง 200 บาทแต่ถ้าข้าวเพิ่มขึ้นมาต่อไร่10 ถังเนี่ยข้าวตอนนี้ถังละเท่าไหร่ครับข้าวเปลือกก็100 กว่าบาทเกลือละ10,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะเพิ่มมาอีก1,000 กว่าบาทลงทุนไป100 กว่าบาท200 บาทเนี่ยเราไปแนะนำตรงนี้ให้ได้นะลงทุนเพิ่มแต่ได้ผลผลิตเพิ่มเข้ามาด้วยก็ไปแนะนำในเชิงนี้นะครับแต่ปุ๋ยอย่างอื่นเราไม่ต้องบอกให้เขาลดนะครับเพราะเราก็ต้องให้เขาใช้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเอาตรงนี้ไปเสริมเข้าไปเหมือนอาหารเสริมเดี๋ยวเกษตรกรเขาดูสังเกตพืชเนี่ยเขาจะลดปุ๋ยพวกนั้นเองนะครับมันอย่างเงี้ยเราจะไปเอาไร่ละ10 กว่าตันเราจะไปฉีดแค่40 ซีซีอย่างเดียวมันเอาเปรียบดินเกินไปนะครับเป็นการเอาเปรียบดินเกินไปนะครับไปขุดของเขามา10 กว่าตันต่อไร่แล้วเราจะแค่ฉีดของเราแค่40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรมันไม่ใช่นะครับมันก็ใช้ปกตินะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นส่วนที่เสริมในช่วงที่เขาต้องการการเจริญเติบโตอย่างมากอย่างเช่นช่วงที่ข้าว14 วันจะแตกกอเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเขาต้องการปุ๋ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เสริมปุ๋ยเข้าไปช่วงที่จะออกรวงเราก็เสริมปุ๋ยเข้าไปนะครับเข้าใจนะครับไม่ใช้ไปแทนปุ๋ยเขาทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นวิธีหมักปุ๋ยนะครับก็สามารถที่จะเอาไปผสมแอปซ่าไปผสมกับน้ำ1 ลิตรถึง 1.5 ลิตรนะครับ100 ซีซีแล้วก็ราดไปที่ปุ๋ยแล้วหมักไว้1 คืนแล้วก็สามารถที่ไปหว่านได้นะครับตอนนี้มาดูวิธีสาธิตนะครับใครจะขึ้นมาช่วยผมดีนะครับเชิญครับคู่ธุรกิจขึ้นมาตรงนี้หน่อยครับคุณได้ทีนี้ผมให้ดูในเรื่องของการแพร่กระจายนะครับใส่น้ำไปครึ่งแก้วนะครับอันนี้แอปซ่านะครับเดี๋ยวผมแบ่งมานะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้จะหยดแอปซ่าลงไปนะครับในแก้วนี้นะครับอย่างนี้นะครับเอาช้อนคนนิดนึงนะครับเยอะไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเอาใบไม้นะครับปกติถ้าเกษตรกรไปผสมถ้าใช้น้ำเปล่านะครับแล้วก็เอาไปฉีดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะเปียกไปแต่อันนี้เปียกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกเลยนะครับให้เกษตรกรได้ประหยัดก่อนเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอาสารเคมีที่ซื้อมาลิตรละ1,000ปุ๊บละลายน้ำอย่างเดียวฉีดปุ๊บไปไหนครับหล่นลงดินเงิน1,000 บาทนี่หายไปแล้ว500กระเป๋าแห้งแล้วนะครับแต่ถ้าเราผสมแอปซ่าไปเนี่ยพืชเนี่ยเขาก็จะได้รับเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยเราต้องการให้จับที่ใบพืชไม่ให้แมลงมารบกวนใช่ไหมครับตัวยาเนี่ยก็จะจับที่ใบพืชแมลงก็ไม่มารบกวนเราก็สามารถที่จะประหยัดได้แล้ว
นะครับตอนนี้มาดูต่อในเรื่องของการดูดซึมนะใส่สิ่งผสมอาหารลงไปนะครับครับเดี๋ยวให้อันนี้ใส่ก่อนนะครับก็ผิดนะครับมีคนจับผิดตั้งใจมากเลยเอาไปนะครับให้ดูไปนะดูอาจจะอันนั้นด้านนี้มีแอปซ่านะครับเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับตอนนี้ทำอะไรได้อีกนะครับในพวกสารเคมีที่เป็นประเภทแป้งนะครับที่นะครับเห็นไหมครับด้านซ้ายเนี่ยจะเริ่มซึมเป็นสีแดงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับกลวยกระดาษนั่นก็เป็นเนื้อเยื่อของพืชเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถจะดูดซึมแทรกซึมเข้าไปในใบได้นะครับถ้าเป็นสารเคมีชนิดแป้งนะครับซึ่งละลายน้ำยากนะครับลองมาดูนะครับถ้าเราผสมน้ำเปล่าๆนะครับผสมกับพวกเคมีทางการเกษตรเนี่ยมันก็จะไม่เข้ากับน้ำนะครับลองใส่ลงไปเลยครับเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะทำละลายน้ำได้นะครับบางทีเกษตรกรนะครับเคยเห็นไหมเวลาเขาฉีดอีกคนนึงต้องคนอยู่ที่รถนะครับอีกคนก็คอยฉีดคนกันอยู่นั่นแหละมันก็ไม่ค่อยเข้ากันนะครับถ้าเป็นอันนี้มันก็สามารถที่จะเข้ากันได้นะครับคนนี้เห็นไหมครับเนี่ยก็สามารถที่จะกระจายตัวได้ของสารเคมีที่เรามาใช้ที่เป็นชนิดผงได้ด้วยนะครับอันนี้คือแอปซ่านะครับมาดูทางนี้นะครับเห็นไหมทางนี้เริ่มหยดแล้วทางนี้ยังอยู่เฉยๆเลยก็ไม่ดูดซึมเลยไม่แทรกซึมเลยนะครับอีกอันหนึ่งนะครับปรับสภาพเป็นกรดเป็นด่างของน้ำแก้วเดียวปกติแล้วน้ำทั่วไปเนี่ยจะมีฤทธิ์เป็นอะไรครับเป็นด่างมานอนใส่อีกครับใส่อีกจะเป็นด่างมานอนนะครับก็จะออกจากสีออกทางน้ำเงินนิดนึงนะครับเป็นด่างมานอนนะครับออกไปทางด้านเขียวนะครับน้ำในเกษตรกรใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้บางที่เป็นด่างจัดเลยนะครับถ้าเกิดเขาจะปรับสภาพน้ำเขาทำยังไงรู้ไหมครับเขาก็ใช้น้ำส้มสายชูปรับแต่ถ้าน้ำที่ไหนที่เป็นกรดเขาก็จะใช้ปูนเพื่อปรับสภาพน้ำให้มันเป็นค่อนข้างกลางๆนะครับแต่แอปซ่านะครับเชื่อไหมครับถ้าเราใส่ลงไปลองใส่ลงไปครับไม่เคยสาธิตนะครับคนนี้เห็นไหมครับแอปซ่าก็จะช่วยปรับสภาพน้ำให้เป็นกรดอ่อนๆซึ่งดียังไงครับเพราะปกติเคมีเกษตรส่วนใหญ่ก็มีสภาพเป็นกรดอ่อนๆแล้วถ้าเกิดเราผสมน้ำด่างกรดกับด่างเจอกันมันก็ทำให้ลดฤทธิ์ของสารเคมีไปแล้วเมื่อกี้นี้ที่ซื้อมา 1,000 ฉีดไปร่วมผสมกับน้ำหายไปอีก 300เหลือเท่าไหร่ครับแทบไม่เหลืออะไรนะครับเกษตรกรไม่มีความรู้ถ้าเกิดเราไปแนะนำอย่างนี้เราก็สามารถที่จะแนะนำเขาได้นะครับเราก็สามารถจะบอกเขาได้นะครับพอแล้วเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู NPK นะครับข้างแก้วเลยนะครับวางไม่ได้วางรอบๆเลยนะครับเอาน้ำกันนะครับเอาน้ำกันใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับพอครับนะครับอันนี้จะให้เป็น NPK นะครับจำไปด้วยนะครับช่วยผมจำด้วยนะครับผมจำไม่ค่อยได้นะผมจำสั้น
อันนี้เป็น AG นะครับแล้วก็ปุ๋ยยี่ห้อทั่วไปนะครับปุ๋ยยี่ห้อทั่วไปนะครับตาอะไรนะกุ้งแดงออกซิเจนอะไรพวกนั้นนะครับโอเคออกมาโอเคนะครับอันนี้ปุ๋ยทั่วไปนะครับเล่นกลให้ดูนะครับเยอะเลยนะก็อันตรายหน่อยนะครับคุณหนิงสาธิตระวังด้วยนะครับสงสารคุณต้องนะครับเวลาสาธิตสั่งอย่างเดียวไม่สาธิตเลยครับเปิดไฟให้หน่อยครับปกติแล้วเนี่ยน้ำกันนำไฟฟ้าไหมครับไม่นำไฟฟ้านะครับเมื่อเราแตะไปเนี่ยไฟก็ไม่ติดอยู่ไหมครับมองไม่เห็นไฟไฟเป็นด้านหน้านะครับไฟไม่ติดนะครับจะมาดูด้านขวาสุดของเราก่อนนะครับก็คือ NPK นะครับด้านนี้นะครับเห็นไหมฮะ NPK นะครับผมล้างน้ำกันอีกทีนะครับเอามาดูยี่ห้อทั่วไปบ้างนะครับยี่ห้ออะไรนะโอเคยี่ห้อโอเคครับนี่ไงฮะเขาอะไรมาขายเราไม่รู้ก็ยังไม่มีเลยแต่อย่างนี้ยังไม่มีครับดู AG เราบ้างนะครับเห็นไหมครับสุดยอดครับยี่ห้อกลางๆนี่ยี่ห้อกุ้งแดงมีไหมครับไม่มีเหมือนกันนะครับของเขาขายลิตรนึงเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ย 3,500 นะครับอันนี้ใส่ไปแบบเห็นไหมใส่ไป3 หลอด 4 หลอดเพิ่งจะมีแค่นี้แต่ของเราหยด2 หยดตอนตั้งแต่แรกไฟสว่างติดกันนะครับติดกันเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นใน AG แล้วก็ NPK เรามีธาตุอาหารแน่นอนนะครับขอเสียงตบมือให้ NPK นะครับเปิดสไลด์นิดนึงนะครับและอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้สาธิตตรงนี้นะครับถ้าเป็นปุ๋ยยี่ห้อทั่วไปเนี่ยเมื่อใส่เดี๋ยวผมให้ดูเมื่อใส่ไปเจอกับคอปเปอร์ซัลเฟตอะไรต่างๆเนี่ยของเขาจะตกตะกอนพอตกตะกอนปุ๊บฉีดไปที่ปากใบเนี่ยก็จะเกิดมันก็สามารถจะซึมเข้าปากใบไม่ได้นะไปเจอพวกคอปเปอร์ซัลเฟตเนี่ยก็ไม่สามารถพืชไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่ของเราเนี่ยมันจะมีคีเลตที่ห่อหุ้มไม่ให้สังกะสีกับคอปเปอร์ซัลเฟตเนี่ยมันเจอกันแล้วก็ไม่ทำให้ตกตะกอนนะครับข้อดีก็คือไม่ให้ตกตะกอนเพราะฉะนั้นฉีดพ่นไปที่ใบพืชเนี่ยก็ใบพืชก็สามารถที่จะดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับอันนี้มาดูนะครับเห็นไหมใช้กับไม่ใช้ต่างกันไหมครับต่างกันนะไม่ใช้ก็รีบผอมๆเหมือนคนไม่ได้กินโปรตีนนะไม่มีแรงอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่สดชื่นนะครับเห็นไหมดูพริกนะครับดูข้าวเห็นไหมครับดูการแตกกอนะครับแล้วข้าวต้นแบบนี้จะให้เมล็ดมากกว่าหรือแบบนี้จะให้มากกว่าครับแบบขวาถูกไหมครับเพราะพืชที่สมบูรณ์ก็ย่อมให้ผลผลิตที่สมบูรณ์นะครับเนี่ยเมล็ดข้าวนะครับเขาทดลองกันมานะครับเพิ่มน้ำหนักแล้วก็จำนวนเมล็ดต่อรวมได้นะครับในเรื่องของอาหารเสริมของ AG ตัวนี้นะครับจาก 174 เมล็ดต่อรวมเป็น 218 เมล็ดต่อรวมเพิ่มมาทั้งเยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ก็หลาย10%เหมือนกันนะครับยางเนี่ย50 ไร่นะครับของอาจารย์สุเทพซื้อมา9 ปีนะครับกรีดได้สูงสุดก็คือ120 กิโลต่อวันกรีดนะครับหลังจากใช้เข้าไปนะครับเป็น209 กิโลต่อวันกรีดเพิ่มขึ้นมาตั้ง80 กว่ากิโลอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อ้อยนะครับได้ผลผลิต20 ตันต่อไร่ลำต้นสูงมากนะต้องปีนขึ้นนะครับมันนะครับก็แช่ท่อนพันธุ์ก่อนนะครับผมก็มีโอกาสไปทดลองที่บ้านผมนะครับตอนนี้ปลูกไปแล้ว30 ไร่นะครับก็แช่ท่อนพันธุ์ใช้ซอยพัดเข้าไปด้วยใช้ AG NPK แอปซ่าครบเลยนะครับข้างแปลงนะครับพ่อเขาส่งเมสเสจมาผมยังไม่ได้ไปดูด้วยตัวเองนะบอกจ้างคนงานทำนะครับแม่ก็ถ่ายรูปมานะครับห
ของเราเนี่ย2 เดือนเนี่ยประมาณเอวนะครับแม่ไปยืนในแปลงถ่ายรูปแต่ส่วนข้างๆนะเป็นของผู้ใหญ่บ้านไม่เอามันแพงบอกแม่ถามแม่ผมมันแพงปัจจุบันเนี่ยต้นแค่เข่าต่างกันลิบเลยเนี่ยแล้วตอนนี้บอกจะซื้อแล้วก็จะเอาไปฉีดไล่ตามโอ้ยก็สามารถจะขายได้นะครับมันต่างกันนะครับมันคนละรุ่นเลยนะครับเทียบนะครับเห็นไหมครับมันเนี่ยการเจริญเติบโตของรากก็จะดีกว่าเห็นไหมครับเพราะมันให้ผลผลิตที่ไหนครับรากถูกไหมครับรากมันแข็งแรงก็สามารถให้ผลผลิตได้มากขึ้นนะครับอันนี้มันนะครับเนี่ยมันที่ใช้กับมันที่ไม่ได้ใช้อะเป็นไงมันอดอยากมากเลยมันอีกแปลงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยก็สามารถที่จะเจริญเติบโตใหญ่ได้เร็วขึ้นกว่านะครับหอมนะครับหัวหอมใช้กับไม่ใช้ก็ต่างกันนะครับเห็นไหมครับมันที่ใช้นะครับแตงก็ติดทุกข้อนะครับเห็นไหมครับลำต้นสวยงามบวกก็ตรงนะครับก็ได้ขนาดได้ราคานะครับสวยกว่าคนอื่นนะครับข้าวโพดก็เต็มฝักนะครับเต็มเม็ดนะครับน้ำหนักก็ดีกว่านะครับเห็นไหมครับพริกนะครับที่ใช้ปาล์มน้ำมันนะครับที่ใช้ถั่วฝักยาวเนี่ยให้ดูถั่วคนละเรื่องเลยนะครับแล้วถั่วอย่างนี้ไปขายกิโลเท่าไหร่อย่างนี้กิโลเท่าไหร่ถูกไหมครับมันต่างกันเนี่ยเพราะว่าในตลาดการเกษตรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ความได้คุณภาพด้วยในเรื่องของขนาดด้วยถึงจะได้ราคาดีนะครับมะละกอนะครับกระดกนะครับชมพู่อันนี้ของป้าอาจารย์ทีนะครับก็ติดทุกช่อนะครับทุกดอกนะครับไม่ร่วงหล่นนะครับพุทรานะครับที่สุพรรณนะครับขนาดผลก็จะเท่ากันนะครับติดเป็นโคนต้นนะครับลำไยเห็นไหมครับดอกไม้ผลไม้ดอกก็ใช้ได้นะครับสามารถที่ใช้ได้นะครับส่วนซอยพัดผมจะไม่ได้ให้ข้อมูลไว้นะครับจริงๆแล้วซอยพัดอีกตัวหนึ่งเนี่ยให้ข้อมูลไว้นิดนึงว่าก็ตัวนี้เป็นตัวหลักๆเลยก็คือจะไปช่วยเพิ่มปริมาณของจุลินทรีย์แบคทีเรียเชื้อรานะครับในดินแล้วไอ้พวกนี้มันก็จะมีพวกเมือกของเขาเขาเรียกมันมีน้ำเมือกของเขาเนี่ยสามารถที่จะย่อยโครงสร้างดินเนี่ยย่อยเนื้อดินเนี่ยให้มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อพืชเนี่ยออกมาได้แล้วก็ช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุได้เร็วขึ้นเมื่อมีจุลินทรีย์มากขึ้นทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้นเมื่อโครงสร้างของดินดีขึ้นมีแร่ธาตุอาหารมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลผลิตมันก็เป็นประโยชน์กับพืชก็สามารถที่จะทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้มากขึ้นนะครับก็สุดท้ายเดี๋ยวขอให้แชร์นิดนึงนะครับใครที่ทำตลาดได้ขอเชิญครับเชิญครับทำตลาดทำยังไงโอเคครับทำตลาดแอปซ่าทำได้นะคะก็ต้องทำอะไรทำนะคะก็จริงๆจะแชร์นิดนึงว่าซ่าตอนแรกหนิงก็ไม่เคยคิดจะทำแต่ว่าตอนหลังเนี่ยโอ้โหใครๆก็พูดเนาะว่ามันเป็นแบบมันเป็นตลาดที่ต้องจับอะคือจากเดิมเราไม่เคยทำเลยแต่พอทำนะอย่างเดือนที่มีโปรโมชั่นนะยอดนี่เป็นแสนอะก็จริงๆคือเริ่มต้นเนี่ยคือหนิงมีดาวไลน์เนาะแต่ว่าเขาอะอาร์ติสตี้ก็แล้วนิวทีไลก็แล้วเครื่องกรองน้ำก็แล้วไม่เข้าอ่ะคือคนโดยมากเนี่ยพอเป็นเกษตรปุ๊บเขารู้สึกเลยอะว่าคนบ้านเขาอ่ะข้างหลังอะทำนาทำไร่เยอะมากเลยอะค่ะเราก็เลยเอาตัวเนี้ยเข้าไปเจาะแล้วก็เริ่มทำตลาดเนี่ยก็ไปทำแบบพี่เอ๋เนี่ยค่ะสาธิตตอนนี้อย่างนครนายกเนี่ยคือแบบดีมากเลยเพราะว่าเขาแต่แปลงแรกบอกก่อนนะยากมาก แต่ถ้าใครได้แปลงแรกแล้วนะจะง่ายมากเลยเพราะนครนายกตอนนี้คุยง่ายมากเลยค่ะอย่างซอยพัดที่พี่เอ๋พูดถึงเนี่ยเพิ่งออกมาได้สัก2 เดือนเนาะดาวไลน์หนึ่งเขาไปทำเนี่ยคือไปเจอเขากำลังไถนาทำอะไรทำเตรียมดินอะไรเนี่ยเนาะเขาก็ลงไปถามเลยอะแต่งหน้านะ100 ไร่เนี่ยตอนนี้สั่งซอยไป10 กระปุกแล้วอะโอ้เพราะว่าซอยเนี่ยคือถ้าใช้นะคะ10 ไร่เนี่ยใช้1 ลิตรเพราะฉะนั้น100 ไร่เนี่ยเขาใช้ละ10 ลิตรแล้วตอนนี้คือใช้แอปซ่าแกลลอนเนาะกับซอยตอนนี้ลงไปดูแล้วเขาเริ่มหวานแล้วก็คือดีอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะสั่งไปฉีดคือจะเอายกเซตอะซึ่งเดิมเนี่ยนะเขาบอกไม่เอาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยทำยี่ห้อขายตรงยี่ห้ออื่น แล้วก็ใช้ปุ๋ยเขาบอกเขาดีมากดีทุกตัวเลยพอเราสาธิตให้เขาดูอะเขาบอกว่าก็โอเคนะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเปลี่ยนของเขาทีละตัวปรากฏว่าไม่ใช่ค่อยๆเปลี่ยนหรอกเขาเปลี่ยนทั้งแปลงเลยตอนนี้แล้วก็คือ
ตอนนี้ที่แปลงแรกที่หนิงลองไปทำที่นครนายกเป็น28 ไร่เนี่ยเริ่มดีแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกลางเดือนหน้าเนี่ยจะเกี่ยวซึ่งจะรอดูอีกทีนึงว่าข้าวเนาะมันได้เยอะจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่ดูคือรวงมันดีมากแล้วก็เซฟปุ๋ยมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่เอ๋บอกตอนแรกเนี่ยเขาก็คือไม่ต้องลดปุ๋ยเนาะคือใช้ปุ๋ยเต็มของเขาเลยแต่ว่าปรากฏว่าดาราเนี่ยเขาใช้แค่จริงๆ28 ไร่เนี่ยเขาเคยใช้ปุ๋ยประมาณเกือบ30 ลูกอะค่ะตอนนี้เหลือแค่ประมาณ15 ลูกครึ่งนึงอะตอนนี้ค่ะลดไปครึ่งนึงแล้วก็โรคไม่กวนเลยนะคือแปลงข้างๆเนี่ยฉีดยาแล้วฉีดยาอีกแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ไปแปลงแกบ้างวะ คือทำไมไอ้แปลงเนี่ยฉีดแบบเยอะมากแล้วสุดท้ายแปลงข้างเนี่ยเขาก็รู้จักกันเขาบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาด้วยละมันจะเร็วมากเลยแต่ว่าแปลงแรกเนี่ยมันจะยากมากค่ะแล้วก็อย่างล่าสุดไปที่สกูลของน้องแจ็คโอ้โหมะนาวเขาค่ะลูกเท่าไข่ไก่โอ้โหไม่ได้เอาลงมาโชว์เนาะคือแบบเราแต่พี่เขาก็ตื่นเต้นนะเขาบอกปกติเนี่ยมันเป็นมะนาวพันธุ์พื้นเมืองใช่ไหมคะมันก็จะแบบไม่ใหญ่มากเล็กๆปรากฏว่ามันแบบใหญ่มากเลยแล้วทุกอย่างในบ้านที่เขาไปฉีดนะตอนนี้มะเฟืองก็แบบโด่งมากพริกก็เยอะเขาพาเราไปดูแบบหมดเลยอะแล้วก็ตอนนี้คือข้าวโพดที่หนิงไปดูเนี่ยเขาบอกว่าเพชรบูรณ์เนี่ยผมมันไม่ค่อยตกเนาะช่วงนึงมันก็จะแบบเหลืองๆนะคะแป้งอื่นมันเหลืองหมดเลยอะแต่ของเขาเนี่ยคือเขียวอะเขาฉีดแล้วเขามีคนบอกจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฉีดอยู่ได้ พี่เขาไปฉีดแล้วมันเขียวมากค่ะแล้วก็อย่างต้นนึงอย่างเงี้ยออกประมาณ 3-4 ฝักกับพี่ต้อมก็ไปถ่ายเลยตอนนี้เราก็พยายามเก็บรูปอะค่ะตอนเนี้ยก็แล้วก็อย่างหนึ่งอะเท่าที่คำนวณดูนะเขาบอกพื้นที่การเกษตรเมืองไทยเยอะมากตอนนี้ค่ะตลาดปุ๋ยยังมีเยอะมากอย่างตอนนั้นดาราที่นักเขาก็คำนวณแล้วกี่ร้อยไร่นะคะเมืองไทย200 ล้านไร่เป็นพื้นที่เกษตรกรนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะปุ๋ยเนี่ยยังทำตลาดได้อีกเยอะมากแล้วก็ของเราเนี่ยเห็นไหมคะแอนเวย์กำลังทยอยเข้ามาอีกเยอะมากเลยตอนนี้ค่ะเข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วก็กำลังจะอบรมเนาะเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยตอนนี้นะที่หนิงคำนวณกันเล่นๆนะคะนานะถ้ามีประมาณกี่ไร่คะ2,100 ไร่เป็น 21% แล้วค่ะโอ้รีบไปจับจองนะใครมีนามีไร่ตรงไหนตอนเนี้ยแล้วเวลาคุยธุรกิจนะมันจะคุยง่ายมากเลยเราไปคุยกับดาวไลน์เพราะอะไรคะเขาทำงานในกรุงเทพก็จริงนะแต่สังเกตดูนะเวลาเราไปคุยเนี่ยเขาจะมีญาติพี่น้องเนี่ยทำไร่ทำนาต่างจังหวัดมาเลยอะแล้วเขาจะนึกออกตรงนั้นตรงนี้โอ้มีกันเป็นคนร้อยไร่เป็นพันไร่ซ้ำไปอะค่ะแล้วก็จริงๆอะไม่ได้ต้องใช้เยอะอย่างตอนนี้นครนายกเนี่ยเก็บเป็นพันไร่แล้วเหมือนกันนะก็ต้องรีบเพราะคนอื่นก็เข้าตอนนี้พอมันดีแล้วต้องรีบไงคะแล้วก็ตอนนี้ดาวไลน์ที่แพ็คกระเป๋าไปนอนแล้วนะคะคือแบบจากเดิมที่ไปเดือนละครั้ง2 ครั้งตอนนี้แบบเริ่มไม่ไหวแล้วเมื่อคืนเริ่มไปนอนแล้วนี่คือค้างอีกคืนนึงแล้วก็เริ่มมีคนที่แบบเขาเริ่มแบบเห็นชาร์ตนะคะแล้วข้าวเนี่ยเร็วมากเลยปีนึงเขาทำตั้ง3 ครั้งใช่ไหมพี่เอ๋เร็วมากแล้วก็ของหนิงเนี่ยลงถั่วแระที่อยู่ไทยก็ดีมากตอนนี้ค่ะเริ่มเอาไปฉีดกับอ้อยละเขาบอกเดี๋ยวจะดูซิแปลงข้างมันลงอะไรนะโอเคบอกผมไอ้แปลงข้างลงโอเคเดี๋ยวเราจะฉีดอันนี้ดูก็แบบถั่วแระอะไรก็แบบโดกมากเลยค่ะในขณะที่มันแรงแบบนี้นะก็เนี่ยอยากแชร์วันนี้อยากให้ลองทำตลาดดูแล้วเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบสุดยอดมากๆแล้วก็เร็วค่ะเร็วอาร์ติสตี้นะคอนเฟิร์มโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ชมนะครับเป็นสาวนักวิทยาศาสตร์แต่ไปทำผลิตภัณฑ์การเกษตรง่ายๆนะครับจริงๆแล้วคือถ้าเกิดเรารู้จักคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะครับเราอยากให้เขาได้ผลผลิตมากขึ้นถูกไหมครับเราก็ไปแนะนำด้วยความรักแค่นั้นเองนะครับก็เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์หนึ่งที่สามารถที่จะสร้างรายได้สร้างยอด PV ให้กลุ่มเราด้วยแล้วก็ผู้ที่นำไปใช้ก็แฮปปี้ด้วยเราก็แฮปปี้ด้วยอย่างนี้ดีไหมครับก็ออกไปทำการตลาดดูแล้วสำหรับผมวันนี้แค่นี้ครับขอบคุณครับยังไงครับยังไงต่อเรื่องการขอบคุณคุณทิติคุณวิไลพ่อปานและผู้แชร์ประสบการณ์คุณหญิงครับหลายคนบอกไม่มายังไงเนี่ยขอแนะนำตัวหน่อยสุวิทัศน์นามชื่อนี้มีมนต์ขลังมีพลังเพื่อนทั่วทิศพิสมัยนัทวันเธอคือนางเคียงข้างใจไปฟังงานเพลงครับต่อไปผมครับโอ้โหตื่นเต้นมากนะครับมั่นใจไหมครับประเทศไทยมีชาวนากระดูกสันหลังชาติ 80% ใช่ไหมครับเวลาท่านมั่นใจไหมครับมั่นใจตอบเลยครับตื่นเต้นนะงานต่อไปมีอะไรครับเวลาออกไปทำงานเนี่ยเราเจอปัญหาที่ตอบไม่ได้บ้างไหมครับมีไหมคะเวลาไปชวนคนเวลาไปสาธิตแอปซ่าแบบเนี้ยมีคนถามคำถามแล้วเราตอบไม่ได้
เคยเจอใช่ไหมคะวันนี้นะคะได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะจากนักธุรกิจอเมริกันระดับแพลตินัมท่านเนี่ยปัจจุบันรับราชการอยู่นะคะมีตำแหน่งนะคะเป็นถึงพันตำรวจโทนะคะแล้วยังแบ่งเวลามาทำธุรกิจแอมเวย์ด้วยนะคะท่านจะมาพูดในเรื่องหัวข้อของการตอบข้อโต้แย้งนะคะเวลาเราไปเจอข้อโต้แย้งต่างๆเราจะตอบยังไงนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะตบมือดังๆนะคะต้อนรับนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมนะคะพันตำรวจโทชัยรินทร์ท่านแรกค่ะสวัสดีครับผมพันตำรวจโทชัยรินทร์พัฒนาครับผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจดร.ยุทธพลพรเพื่อนกันครับเป็นไงครับวันนี้ตั้งแต่เช้ามามีข้อโต้แย้งบ้างไหมตั้งแต่ตื่นก็มีแล้วต้องใช้จะลุกดีไม่ลุกดีไอ้นาฬิกาผมก็เสื่อมดังเร็วหันไปปิดอีกมันโต้แย้งตั้งแต่ตื่นนอนแล้วจะมาดีไหมแต่เพื่อนนัดไว้นะต้องมาก็โต้แย้งอีกใช่ไหมมันไม่ต้องโต้แย้งกับใครเลยอะเริ่มต้นตื่นเช้ามาก็โต้แย้งกับตัวเองก่อนละไปจะแต่งชุดไหนเริ่มแย้งชุดนี้ก็ดีชุดนั้นก็ดีเริ่มแย้งอีกแล้วฉะนั้นชีวิตประจำวันเนี่ยในทีก็มีข้อโต้แย้งอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นข้อโต้แย้งภายในซึ่งน่ากลัวก็โต้แย้งภายนอกเยอะแยะเลยถ้าเรามีเพื่อน3 คนหนึ่งคนรู้จัก3 คนหนึ่งรักเรามากเลยคนหนึ่งเฉยๆแต่คนหนึ่งไม่ได้ชอบขี้หน้าเราเลยคิดว่าคนไหนดีที่สุดคนแรกเพราะอะไรเพราะรักเราใช่ไหมเขาบอกคนแรกรักเราคนนี้นี่ให้กำลังใจเราตลอดเลยทำอะไรก็คนดีเพื่อนเยี่ยมเพื่อนเก่งแต่อีกคนนึงบอกเกลียดเรามากเลยอ่ะมันจะทำให้เราไม่ประมาทในการเดินทางเราต้องระมัดระวังทุกก้าวเพราะกลัวมันจะว่าคนเฉยๆเขาจะสอนให้เรารู้จักช่วยตัวเองเป็นทั้ง3 คนดีหมดเลยครับปรบมือทั้ง3 คนเลยแต่พอเข้ามาทำแอมเวย์ไปเจอคน2 คนนึงบอกวิแอมเวย์เหรอทำแอมเวย์วิดีมากเลยแอมเวย์ไอ้คนมึงจะบ้าแล้วทำแอมเวย์แล้วมันไม่ดีเลยเขาอย่างนี้คุณว่าเราอยากจะคุยใครมากที่สุดจะคุยกับใครมากที่สุดไอ้คนที่ทำที่บอกแอมเวย์ดีมันทำหมดแล้วไม่มีประโยชน์กับเราเลยแต่คนที่บอกแอมเวย์ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคืองานที่เราจะต้องทำความเข้าใจนั่นคือข้อโต้แย้งที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้นการที่เราเดินทางไปทำงานเนี่ยเราเจอข้อโต้แย้งนั่นแหละโอกาสเราอยากเจอไหมครับข้อโต้แย้งคราวนี้เราต้องเจอเราอยากเจอแน่ๆแต่ถ้าเรามันไม่เจอเลยอ่ะไปทุกคนดีหมดเลยขึ้นมาสมัครหมด6 เดือนเป็นเพชรที่นั่งเราเป็นเพชรขึ้นแชร์มีเรื่องคุยไหมสวัสดีครับผมพันตำรวจโทชัยรินทร์นะผมชวนเพื่อนมา6 คนมันทำหมดเลย6 เดือนมันเป็นเพชรที่นั่งผมเป็นเพชรสวัสดีครับบริษัทเลยบอกว่าจะจัดงานทำไมจัดมาตั้งเป็นลงทุนเป็นแสนเป็นล้านพูด5 นาทีจบไม่ดีใช่ไหมนะทุกครั้งที่เราออกไปเจอข้อตัวนี้ให้เก็บมันไว้เป็นประสบการณ์แล้วมันจะมีโอกาสที่เราจะใช้โอกาสของประสบการณ์ตรงนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนว่าเราเนี่ยก้าวข้ามปัญหาข้อตัวแย้งได้ยังไงดีไหมครับดีเวลามีน้อยไม่ใช้ก็หมดโอ้ยตรงไหนเนี่ยข้างล่างไหนขวาไหนที่บ้านไม่มีเล่นอย่างนี้รู้เลยอะไรเขาบอกแล้วทำไมต้องมีข้อโต้แย้งถ้าเข้าไปเนี่ยอันดับแรกเลยจริงๆไม่มีอะไรเลยนะแต่จะเราไปคุยเรื่องไอเมย์เข้าวัดเนี่ยเขากลัวการเปลี่ยนแปลงวันอาทิตย์เนี่ยเขาไม่ควรจะต้องตื่นเช้าอ่ะเขากลัวมากเลยก็เลยมีข้อโต้แย้งพอดีต้องซักผ้าพอดีหมาป่วยอย่างนี้เลยต้องพาหมอไปหาไปหาหมอวันอาทิตย์ผมโดนมาแล้วลิงท้องเสียก็ต้องไปวันอาทิตย์พอดีพวกวันหยุดมันมีข้อโต้แย้งเขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอย่าไปตกใจอย่าไปซีเรียสทำยังไงเขาคิดได้ต้องฉุกคิดว่าทำไมในโลกปัจจุบันเนี่ยโลกที่จะต่อสู้ต่อไปเราต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยได้ก็บอกว่าบางคนเนี่ยนะวิตกจริตเกินกลัวไปหมดเลยไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองจะทำอะไรก็ไม่เชื่อมั่นแต่ไปสมัครงานนะเอาใบประกาศไปเรียนมา16 ปีไปวางแล้วเขาก็ช่างไปเขียนเป็นเสมียนทำได้ครับไม่วิตกเลยตอนนี้ได้หมดเลยบอกว่า
จริงๆแล้วเขาต้องการความมั่นใจมากกว่าเราจะทำยังไงเขารู้สึกมั่นใจว่าถ้าเข้ามาร่วมธุรกิจมาเป็นหุ้นส่วนกับเราเนี่ยเราจะช่วยเขาประสบความสำเร็จได้เขาบอกเนี่ยบางคนเนี่ยเคยถูกกระทำเคยโดนกระทำมาแล้วเอาของไปขายแล้วสมัยก่อนก็มีประสบการณ์เมื่อก่อนนี้จ่ายโบนัสผ่านแบบแพลตินัมบางคนก็ผมเคยเจอประสบการณ์ก็คือแทนที่จะเอาเงินไปคืนนะเอาอาหารเสริมไปให้เขาแทนโบนัสมันเป็นบาดแผลที่เก็บอยู่ในใจที่เคยโดนกระทำในวิธีที่ผิดมาแล้วมันจะหลอนเข้ามาเขาจะมองภาพเป็นแบบนั้นตลอดปัญหาของเราก็คือเราจะทำยังไงเขาเข้าใจจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นจริงๆMLMมันคืออะไรมันเป็นยังไงวิธีการทำยังไงนี่คือเราก็รับข้อมูลผิดMLMของแพงคนทำเยอะข้างบ้านมันทำแล้วก็พูดกรอกหูพูดซ้ำๆกันแค่20 กว่าวันมันก็เชื่อแล้วตอนนี้เราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจแล้วบางคนเนี่ยแปลกมาทำมาสมัครเลยเฮ้ยต้องเสียค่าสมัครด้วยเหรอไม่ต้องซื้อสินค้าทำไมไม่ให้ใช้ก่อนเฮ้ยซื้อเทปทำไมไม่แจกที่ออฟฟิศฉันให้หมดเลยนะกระดาษพิมพ์หมึกพิมพ์ได้หมดเลยยังมีความรู้สึกตรงในวิญญาณเขาเป็นลูกจ้างอยู่อ่ะเขาเข้าใจว่าการมาทำเป็นการเป็นลูกจ้างเลยถ้าเราจะทำยังไงเขาเข้าใจให้เขาเข้าใจว่าเขามาในฐานะผู้ประกอบการแต่ปัญหาสุดท้ายเนี่ยเขาบอกพอเราคุยได้เองเนี่ยเขาจะรู้มากกว่าเราอ๋อเมย์รู้แล้วเคยฟังมาแล้วฟังมาหลายยี่ห้อแล้วรู้หมดแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้พวกนี้เนี่ย